หนูกี่ขวบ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 เนี่ยหนู ต้องขวบ2 เดือนโตเร็วไปวะ2 ขวบจริงไหมเนี่ยต้องขวบนี้ สตาร์มอสที่หัวสีอะไรหัวสีอะไร หัวสีแบ็คสีขาวเป็นแบ็ค ขา มันเรียนที่ไหน เรียนสามงามครับสามงามสนุกประถ ไม่ ม ใช่อะ รู้จักปะคะ ไม่